ทำสบู่เหลวใช้เอง จากสบู่ก้อนของจุฬาเฮิร์บ2 สูตรที่ล้ำสุดในตอนนี้มีวิธีการทำยังไงติดตามชมข้างในคลิปเลยค่ะก็กลับมาพบกับเฮ็ดยังอีกตอนนี้ก็เวลาประมาณกับ5 ทุ่มแล้วค่ะนอนไม่หลับก็เลยขับรถออกไปเซเว่นตั้งใจว่าหาอะไรทำก่อนนอน ไปเซเว่นมาเจอสบู่มา2 ตัวก็เลยจะมาชวนทุกๆคนทำสบู่เหลวใช้กันค่ะได้จุฬาเฮิร์บวอเตอร์เมลอนออร่าโซปเป็นสบู่ที่ทำให้ผิวใสเด่นออร่าเด้งน่าจะเป็นกลิ่นของแตงโมนะคะกับอีกสูตรหนึ่งก็ของจุฬาเฮิร์บเหมือนกันค่ะเมริโกแอคเซนโซเป็นสบู่ที่ใช้แล้วไร้สิวผิวสวยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำสบู่เหลวใช้เองทำยังไงบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้างส่วนผสมของเราอุปกรณ์ของเราก็มีแค่2 อย่างก็คือสบู่กับน้ำเกลือที่ใช้สำหรับทำความสะอาดแผลหรือล้างแผลเป็นสูตรเนเชอรัลนะคะไม่ใช่สูตร normal นะคะมีจำหน่ายในเซเว่นทั่วไปขวดละไม่กี่บาทอุปกรณ์มีแค่นี้เลยแล้วมาลงมือทำกันค่ะเดี๋ยวเรามาทำสูตร Watermelon Aura Soap เพื่อผิวใสเด่นออร่าเด้งกันนะคะแพ็กเกจดีมากค่ะที่ตั้งใจจะทำสบู่เหลวไว้ใช้เองเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบใช้สบู่ก้อนเพราะว่าเวลาใช้สบู่ก้อนเนี่ยบางทีพอไปอยู่ในห้องน้ำแล้วอ่ะมันโดนน้ำแล้วมันก็ละลายเสียทิ้งไปเฉยแต่ถ้าเรานำสบู่ก้อนแบบเนี้ยมาทำเป็นสบู่เหลวก็คือใช้ได้ทั้งหมดไม่เสียของแน่นอนแล้วก็ประหยัดด้วยเพราะว่าเราใช้แค่สบู่ก้อนน้ำเกลือแล้วก็หาขวดเปล่าอะไรก็ได้ง่ายๆไม่ต้องไปซื้อขวดสวยๆหัวปั๊มหรือว่าถ้าคนบางคนชอบหัวปั๊มสวยๆก็ซื้อมาใช้ได้วิธีการทำก็หั่นสบู่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทำเพลินๆก่อนนอนแบบนี้ก็โอเคดีค่ะพยายามหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพราะว่ามันจะละลายง่ายนะคะสบู่ให้เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เอามากรอกใส่ขวดน้ำที่เราเตรียมไว้ยิ่งหั่นชิ้นเล็กมากสบู่ก็จะละลายกับน้ำเกลือได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้เร็วขึ้นนะคะความเข้มข้นของสบู่เหลวที่เราจะทำเนี่ยก็อยู่ที่ปริมาณน้ำเกลือที่เราจะใส่ลงไปนะคะอย่างหญิงจะไม่ชอบที่มันข้นมากเพราะว่าโดยส่วนใหญ่สบู่พวกนี้มันค่อนข้างมีฟองเยอะอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องทำข้นมากค่ะเพราะโดยปกตินิสัยคนเราเนี่ยชอบกดสบู่มาเยอะๆจะไม่แบบมากดหน่อยนึงเพื่อว่าสบู่เข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะกดทีกดเยอะไม่จะกดเยอะทำไมมันก็ล้างออก
วดแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำเกลือเนี่ยก็ซื้อจากเซเว่นราคาไม่กี่บาทใช่ไหมคะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย และโดยปกติน้ำเกลือเนี่ยถ้าเปิดฝาขวดแล้วแนะนำว่าให้ใช้ให้หมดภายใน1 เดือนถ้าหลังจาก1 เดือนแล้วเนี่ยก็ควรทิ้งไปเถอะอย่าไปเสียดายเพราะว่ามันก็ไม่เหมาะแก่การใช้งานแล้วนะคะหลังจากเปิดฝาแล้วสามารถใช้งานได้แค่1 เดือนค่ะอันนี้เราก็เอาน้ำเกลือที่ใส่ลงไปให้ท่วมสบู่ที่เราหั่นเล็กๆไว้นะคะอันนี้หญิงใช้ขวดน้ำเปล่าในเซเว่นนะคะขวดไซส์เล็กถ้าจริงๆแล้วเนี่ยหญิงจะใส่น้ำเกลือลงไปแค่ประมาณเกินครึ่งขวดมานิดหน่อยคือใส่ไม่เต็มขวดอะค่ะแต่ว่าถ้าน้ำเกลือน้อยมันก็จะเค็มมันก็จะข้นไปแต่ถ้าน้ำเกลือเยอะไปมันก็จะเหลวไปอีกอันนี้เลยประมาณนี้นี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะประมาณสัดส่วนของมันก็คืออยู่ที่ก้อนสบู่ที่เราหั่นกับเพิ่มไปอีก1 เท่าเพิ่มกับอีก1 เท่าเท่านี้สบู่เหลววิธีการทำสบู่เหลวของเราทีนี้ก็มารอกันว่ารอให้ตัวก้อนสบู่ชิ้นเล็กๆที่เราหั่นไว้เนี่ยละลายใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ก็สามารถนำมาใช้ได้เดี๋ยวอีกประมาณ1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เรามาดูกันนะคะแล้วก็ยังไม่ง่วงเลยเรามาทำสบู่เหลวสูตรที่2ของเราสูตรไร้สิวผิวสวยวิธีการทำก็เหมือนกันค่ะหั่นก้อนสบู่ให้เป็นก้อนเล็กๆนำไปใส่ขวดหรือภาชนะอะไรที่เราเตรียมไว้นะคะก้อนสีเหลืองแบบนี้เลยสีวิ้งน่ารักมากกลิ่นหอมด้วยเนี่ยหอมแบบเป็นกลิ่นเขียนหน้าถุงว่าสบู่ดาวเรืองว่าแล้วหอมแบบกลิ่นดอกไม้พยายามหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเดิมนะคะเวลาน่าจะได้ลดเวลาในการรอการละลายของก้อนสบู่เราจะได้สามารถนำมาใช้ได้เร็วๆนะคะเวลาเราทำสบู่เหลวไว้ใช้เองแนะนำว่าอย่าทำเยอะเพราะว่าด้วยน้ำเกลือเนี่ยที่คุณสมบัติของเขาคือเปิดฝาแล้วมีอายุการใช้งาน1 เดือนก็เลยอยากให้ทำสบู่ใช้แค่อยู่ในระยะประมาณ1 เดือนนะคะอย่างหญิงเนี่ยอย่างเงี้ยคือใช้กันทั้งบ้านเลย 4-5 คนก็ยังไงก็หมดอยู่แล้วเดือนหนึ่งสำหรับเพื่อนๆถ้าอยู่ใช้คนเดียวหรือ2 คนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบ่งทำแค่ทีละครึ่งก้อนก็ได้ค่ะอย่าทำเยอะบางคนเนี่ยกลางคืนนอนไม่หลับก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เลยแนะนำว่ามาหาอะไรทำไปเรื่อยๆหลีกเลี่ยงการหาของกินรอบดึกหมายความว่าเนี่ยที่หญิงมาแนะนำวิธีการทำสบู่เหลวมันเป็นของที่เราเอาไว้ใช้งานได้ด้วยแล้วก็เป็นกิจกรรมทำเพลินๆใช้เวลาไม่นานทำเสร็จก็ง่วงพอดีอะค่ะเดี๋ยวเงียบๆไม่รบกวนใครด้วยเสร็จแล้วค่ะชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็นำใส่ขวดที่เราเตรียมไว้
ส่น้ำเกลือใส่น้ำเกลือให้ท่วมสบู่นะคะ ถ้าชอบข้นก็ไม่ต้องใส่น้ำเกลือให้สูงกว่าสบู่มากนะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวหญิงจะไม่ชอบข้นมาก ก็เลยใส่น้ำเกลือสูงขึ้นกว่าสบู่1 เท่านะคะ เสร็จแล้วค่ะก่อนนอนคืนนี้เราก็ได้สบู่2 ขวด 2 สูตรด้วยกันนะคะจากจุฬาเฮิร์บนะคะ สูตร Watermelon Aura Soap กับ Acne Soap นะคะ อีกประมาณ1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์จะเอาผลงานที่สบู่ก้อนๆที่เราหั่นเล็กๆละลายผสมกับน้ำเกลือกลายเป็นสบู่เหลวมาอวดกันนะคะ ช่วยเขย่าหน่อยก็ได้ มันจะได้ละลายเร็วหน่อยเขย่าทุกวันมาละนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆมันจะละลายค่ะสบู่พวกนี้ละลายง่าย แล้วจะเอามาอวดนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะไปนอนแล้วบ๊ายบาย